พระองคุลิมานเถระกับคำตอบเรื่องกรรมและการพ้นกรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ผมจะนำเรื่องราวของพระองคุลิมานเถระมาเล่าพร้อมทั้งอธิบายหลักกรรมในพระพุทธศาสนาว่าเหตุใดพระองคุลิมานแม้จะฆ่าคนมาถึง999คนแต่ยังสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้เรื่องนี้ถ้าเรามองเพียงผิวเผินอาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องขัดแย้งกับหลักกรรมแต่แท้จริงแล้วกลับเป็นตัวอย่างอันลึกซึ้งที่ทำให้เราเข้าใจพระธรรมในพุทธศาสนาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นประวัติย่อของพระองคุลิมานเถระพระองคุลิมานเถระเดิมชื่อว่าอหิงสกะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนท่านเป็นบุตรพราหมณ์และเป็นศิษย์เอกของอาจารย์ในตักกศิลามีความรู้ฉลาดเป็นเลิศแต่ด้วยความอิจฉาของเพื่อนศิษย์และความหลงผิดของอาจารย์จึงถูกใส่ร้ายว่าคิดคดต่ออาจารย์ต้องการกำจัดศิษย์เอกคนนี้จึงสั่งให้อหิงสกะทำการบูชายันโดยต้องฆ่าคน 1,000 คนและตัดนิ้วมาเป็นพวงมาลัยแขวนคอจึงได้ชื่อว่าองคุลิมานแปลว่าผู้มีมาลัยนิ้วมือด้วยความหลงเชื่อและอวิชชาที่ครอบนำอหิงสกะจึงกลายเป็นโจรผู้โหดเหี้ยมฆ่าคนไปถึง999คนเหลือเพียงอีก1คนก็จะครบพันการพบพระพุทธเจ้าวันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงเล็งยานเห็นว่าองคุลิมานแม้จะทำบาปกรรมหนักแต่ยังมีอินทรีย์แก่กล้าสามารถบรรลุธรรมได้ในชาตินี้พระองค์จึงเสด็จเข้าไปหาองคุลิมานเห็นพระพุทธเจ้าเดินอยู่ในป่าจึงหมายใจจะฆ่าเอานิ้วครบพันแต่ด้วยพุทธานุภาพพระพุทธเจ้าก้าวไปอย่างช้าๆถึงอย่างไรองคุลิมานก็วิ่งไม่ทันจนเหนื่อยอ่อนจึงร้องตะโกนว่าสมณะหยุดก่อนพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าเราหยุดแล้วองคุลิมานแต่ท่านต่างหากยังไม่หยุดองคุลิมานแปลกใจจึงถามความหมายพระองค์ตรัสว่าเราหยุดแล้วจากการฆ่าสัตว์หยุดจากความเบียดเบียนหยุดจากอกุศลธรรมทั้งปวงแต่ท่านยังไม่หยุดยังวิ่งไปตามกิเลสความหลงผิดคำสอนสั้นๆนี้แทงใจองคุลิมานอย่างลึกซึ้งดวงจิตที่เคยหมองกลับสะเทือนด้วยศรัทธาจึงขออุปสมบทในสำนักพระพุทธเจ้าและตั้งแต่วันนั้นก็เลิกจากความชั่วทั้งปวงเรื่องกรรมและคำถามสำคัญคำถามคือถ้าฆ่าคนถึง999คนทำไมยังได้บรรลุพระอรหันต์ได้นี่ไม่ใช่การลบล้างกฎแห่งกรรมแต่กลับเป็นการอธิบายกฎแห่งกรรมให้ลึกซึ้งขึ้นพระพุทธเจ้าสอนว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมหมายถึงกรรมใดทำแล้วย่อมมีผลตามเหตุนั้นไม่สูญหายไปไหนองคุลิมานฆ่าคนมากผลกรรมคือวิบากหนักต้องได้รับความทุกข์แต่เหตุที่ท่านบรรลุพระอรหันต์ได้เพราะหลังจากพบพระพุทธเจ้าจิตของท่านพลิกด้วยการละเว้นจากอกุศลกรรมทั้งปวงดำเนินชีวิตบนเส้นทางที่เป็นกุศลด้วยการปล่อยวางขันธ์ทั้ง5อย่างสิ้นเชิงกรรมจะส่งผลได้ก็ต่อเมื่อเราหลงยึดติดอยู่ภายใต้ขันธ์5ถ้าหลุดพ้นจากขันธ์5แล้วกรรมก็ไม่มีที่แสดงผลการบรรลุอรหันต์ไม่ได้ลบล้างกรรมเก่ากรรมเก่ายังต้องตามมาให้ผลต่อขันธ์5ของท่านเช่นองคุลิมานบวชแล้วก็ยังถูกชาวบ้านปาหินใส่จนเลือดตกยางออกต้องทนทุกข์จากบาปกรรมเก่าแต่กรรมเก่าไม่สามารถทำร้ายใจของท่านได้เพราะใจท่านไม่ยึดติดกับขันธ์5แล้วท่านปล่อยวางแล้วใจของท่านนี่แหละที่หลุดพ้นอยู่เหนือบาปเหนือบุญไม่มีการสร้างกรรมใหม่แล้วพบใหม่จึงไม่มีให้เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปสรุปคือกรรมเก่ายังมีผลให้ทุกข์ให้เจ็บปวดได้เฉพาะต่อร่างกายซึ่งเป็นขันธ์5ของท่านกรรมใหม่
ไม่มีอีกแล้วเพราะจิตของท่านปล่อยวางขันธ์ห้าได้แล้วดับกิเลสสิ้นเชิงแล้วดังนั้นท่านจึงพ้นจากวัฏฏะสงสารได้อยู่เหนือกรรมเหนือบุญเหนือบาปคือที่สุดแห่งทุกข์หลักธรรมที่ได้ 1. กรรมเปลี่ยนแปลงได้ถ้าฝึกเปลี่ยนปัจจุบันขณะของจิตอดีตเราแก้ไม่ได้แต่ปัจจุบันขณะเราสร้างใหม่ได้เสมอองคุลิมานเป็นตัวอย่างชัดเจน 2. ไม่ใช่กรรมใดๆจะผูกมัดเราตลอดไปสิ่งที่สำคัญคือการหยุดสร้างกรรมชั่วใหม่ๆและหันมาดำเนินชีวิตบนเส้นทางแห่งอริยมรรคมีองค์ 8 คือศีลสมาธิปัญญาอันเป็นหนทางสู่ความหลุดพ้น 3. ความจริงของการพ้นกรรมคือการสิ้นกิเลสหรือการไม่ยึดติดอยู่กับขันธ์ห้าถ้ากิเลสดับแม้กรรมเก่าจะยังส่งผลก็จะส่งผลเฉพาะต่อร่างกายแต่ใจยังเป็นอิสระปล่อยวางไม่สุขไม่ทุกข์กับผลของกรรมเมื่อทำลายอุปทานได้แล้วพบใหม่ก็จะไม่มีให้เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปวิธีพ้นกรรมแบบองคุลิมาน 1. หยุดสร้างกรรมใหม่ที่เป็นอกุศลเริ่มจากการมีสติรู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบันขณะรู้ทันความคิดก่อนพูดก่อนทำไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น 2. ยอมรับผลของกรรมเก่าอย่างมีสติเหมือนองคุลิมานที่ถูกปาหินใส่แต่ก็อดทนไม่โกรธไม่สร้างบาปใหม่เพิ่ม 3. หันมาสร้างกุศลกรรมการทำความดีการภาวนาการช่วยเหลือผู้อื่นล้วนเป็นการสร้างพลังใหม่ที่ทำให้ใจเราละเอียดและสงบ 4. เจริญสติเห็นไตรลักษณ์ฝึกเจริญสติสร้างความรู้สึกตัวเห็นความคิดเห็นความไม่เที่ยงความทุกข์ความไม่มีตัวตนจิตจึงค่อยๆ คลายความยึดมั่นจนถึงที่สุดคือการหลุดพ้นสรุปข้อคิดฝากใจว่าเรื่องของพระองคุลิมานเถระสอนเราอย่างลึกซึ้งว่าไม่มีใครชั่วเกินกว่าจะกลับตัวได้อดีตแก้ไม่ได้แต่ปัจจุบันสร้างใหม่ได้เสมอการสิ้นกิเลสเท่านั้นที่ทำให้พ้นจากพันธนาการแห่งกรรมดังนั้นทุกท่านอย่าท้อแท้กับบาปเก่าหรือความผิดพลาดในอดีตขอให้หันมาสร้างความดีในปัจจุบันหยุดทำบาปใหม่แล้วเดินตามทางสายแห่งสติและปัญญาหากทำได้ใจก็จะพ้นจากพันธนาการแห่งกรรมเหมือนดังที่พระองคุลิมานได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ขอให้เรื่องราวของพระองคุลิมานเถระเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเห็นว่าไม่ว่าชีวิตจะเคยผิดพลาดเพียงใดถ้าวันนี้เราตั้งใจใหม่จริงๆก็สามารถพ้นจากความมืดสู่ความสว่างได้ขอทุกท่านจงมีสติและเจริญในธรรมครับสาธุ